ได้มาพักนี่ก็อยู่มานานหัวร้านกันเลยนี่ไอ้ผู้ใหญ่เขาเรียกเอาคนแถวบ้านเอาหัวไปแทนเขาหัวเขาหัวร้านก็ทำบนเอาหัวมาชนกันแล้วใครจะชนะแล้วคนต้องขับถังก็เชียร์มีหลายอย่างเลยมีนางยักษ์ด้วย